กียงอังกฤษอายุประมาณ80 ปีขึ้นวิธีผูกไส้นะ ได้ผูกใต้ล่างก่อนเขาเรียกว่าเป็นหลักตะเกียงหลักกลางหลักกลาง2 ไส้ไม่ได้ง่ายนะครับกว่าจะจุดได้นี่ต้องแบบยิ่งเมายิ่งจุดยาก จบเลย จบเลยกว่าจะลงตัวขนาดนั้นเลยครับว่านี่เด็ด นี่ครับอุปกรณ์ ดู น้ำเลยมาเนี่ยนี่เขาเรียกว่าตะเกียงประมาณหลักกลางต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอังกฤษในกรุงลอนดอนตรงนี้ความยากเย็นคนใจเย็นๆเล่นตะเกียง มันนี่เป็นใยหินใช่ไหมเนี่ย คนสมัยก่อนนี้ต้องปานนีดอ่ะ ใช่กว่าจะได้มาต้องเผ็ดทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกง่ายๆกว่าจะ เรียกอะไรตะเกียง นะ วิชายาว่าตะเกียง ไม่มีเราเป็นแค่เด็กฝึกหัดเล่นธรรมดาไม่ได้ถึงขนาดเรียนใหญ่ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนตัวนี้ข้างในเนี่ยเวลามันจุดแล้วมันจะเป็นไม่ได้ง่าย ผูกไม่แน่นเขาก็จะหลุดอีก ใช่ใช่หลุดไม่มันเนี่ยพี่เบิ้มก็มีตั้งหลายตัววายแหวนนี่นะเฮ้ยโอ้โหขาทั้งต้องเข้ากล้างไปด้วย1,400อันนี้ของทั้ง2 ตัว ไม่มีแสงนะครับ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งน้ำมันหมดทำได้เป็นมายากลต้องมีอะไรแบบคาด อันนี้ไว้ใส่อะไรเนี่ย ใส่อะไรอัน มั นี้ นก๊าซ อ๋อมันการนะ มันก๊าซสำหรับจุดตะเกียงเนี่ยแหละครับ เป็นเชื้อเพลิงตะเกียงเจ้าพายุโบราณอย่างนี้เขาเรียกตะเกียงเจ้าพายุ200 แรงสับคนเล่นทั่วไปก็เรียกว่ากระสือรอที่ตกก่อนนะครับ นี่เปล่าที่ว่าเป็นกระสือในหนังอะ ไม่ใช่ อันนี้กระสือตะเกียงกระสือ หายากไหม ก็พอสมควรเนี่ยไปตีมาแล้ว BM มาแล้ว BM คืนนี้จะมีงานจุดตะเกียงอีกแล้วนะครับ กดตรงไหน500 แรง ใครมีของดีมาโชว์กันหน่อย อ๋อ เซ็นชื่อแล้วกลับมา แล้วก็ตั้งไม้ค้ำยันแล้วก็ขึ้นคานบนเสร็จ เพื่อจะให้หลักน้ำมันมันร้อนทำให้ตัวจากน้ำมันเป็นไอระเหยขึ้นมา เพื่อจะส่งมาที่ไส้ทำให้ไส้เหลืองแสงทำให้ไม่ขีดเก่านะครับมันจะขลังดีเราก็เล่นตะเกียง
ใช้ไฟแช็กก็ไม่ค่อยไม่ควรจะจุดสักแต่หัววันหน่อยเพราะว่ามองเห็นอะไรดีไม่งั้นเดี๋ยวพอไม่เห็นอะไรแล้วมันมืดมองลำบากนะหลักจะเป็นหลักอยู่ตรงนี้มองจะเห็นอยู่หลักมันก็จะอุ่นตัวหลักแอลกอฮอล์จะอุ่นตัวหลักไปเรื่อยๆตอนนี้จังหวะนี้เราก็ปิดเข็มไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันมาไม่งั้นมันยังไม่ร้อนมันจะไม่เป็นไอมันจะทำให้ไฟลุกท่วมแล้วก็เติมลมไปนิดนัก20 ที ลมนี่เพื่ออะไรฮะเติมลมนี่เพื่ออะไรฮะ เพื่อจะให้มีแรงดันในตัวถังนะเพื่อจะได้ไปผสมกับอากาศลมเนี่ยผสมกับน้ำมันกลายเป็นไอขึ้นมาเลี้ยงในตัวไส้ ต้องเขียวมันถึงจะสว่างใช่ไหมพี่ ใช่มันก็สักพักหนึ่งไม่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนี้200 แรง ต้องรอ ว่ะ ยี่ห้ออะไรนะ เปโตรแมกของประเทศอะไรนะ ของเยอรมนีให้มืดกว่านี้หน่อยดิแสงจะได้ดีโพลเลอร์หน่อยวันจุดมันจะได้คุมแสงสวยแสงสว่างไปเอียงสู้ไม่ได้ยังไม่ร้อนหลักมันยังไม่ร้อนได้กี่วัตต์200 แรงก็ได้เทียน200 เล่มอ่ะใช่200 แรงเทียนนั่นแหละเข้าใจถูกแล้ว 200 เล่มตั้งจุดแล้วก็จุดไฟอ่ะ เข้าใจถูกต้องแล้วนั่นแหละแล้วเล็กอ่ะเท่ากัน200 แรงเหมือนกันเท่ากัน อย่างนี้เขาเรียกว่าบ่มเหรอ่ะ เขาเรียกว่าอุ่นหลักของเจเนเรเตอร์เพื่อให้สว่างไว้สว่างแรงมาก200 แรงขนาดนี้สว่าง ไส้มันทำจากอะไรนะ ให้ทำจากไหมแล้วก็ผสมสารเคมีเคลือบมีเสียงขู่นี่มันปิดแฉกเพื่อให้แสงมันลงอยู่ข้างล่างแสงมันไม่ขึ้นข้างบนแล้ว200 แรง อันนี้ไปหากบได้เลยครับเดินไปหากบได้ ยอด กดไลค์หน่อยอืม ร้อนอยู่ใกล้ไฟร้อนเลยหลับอยู่นี่เลย